ในขณะที่สถานการณ์ความขัดแย้งอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือระหว่างทางด้านอิสราเอลกับทางด้านกลุ่มฮามาสหรือว่าปาเลสไตน์นะครับซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นเนี่ยได้มีการนำเสนอแผน3ระยะเพื่อยุติความขัดแย้งในกาซานะครับโดยระยะแรกก็คือการใช้เวลา6สัปดาห์กับการหยุดยิงโดยสมบูรณ์แล้วก็มีการถอนทหารกำลังอิสราเอลออกจากพื้นที่ทุกแห่งในฉนวนกาซาและก็มีการปล่อยตัวประกันจำนวนหนึ่งเพื่อแลกกับการปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์หลายร้อยคนส่วนระยะที่2ก็คือว่าทางฮามาสกับอิสราเอลนั้นจะเจรจาเงื่อนไขการยุติความเป็นศัตรูอย่างถาวรซึ่งระยะนี้ให้ถือเป็นการพัฒนาการใหม่จากข้อเสนอครั้งก่อนและอาจใช้เวลานานกว่า6สัปดาห์จากระยะที่1ในระยะที่3นั้นก็คือแผนการฟื้นฟูฉนวนจากกาซากลับขึ้นมาใหม่ขณะที่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องมีการนำตัวศพตัวประกันเนี่ยนะครับที่ถูกสังหารกลับไปยังครอบครัวของพวกเขาซึ่งตรงนี้เองปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับรัฐมนตรีอย่างน้อย2คนนะครับในรัฐบาลของอิสราเอลอย่างทางด้านเบซาเลสสโมทิสนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับทางด้านอิตามาเบนกวีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงนะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ปฏิเสธข้อเสนอของโจไบเดนแล้วระบุด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าทางด้านรัฐบาลของอิสราเอลเนี่ยยอมรับข้อเสนอของโจไบเดนนั้นเนี่ยพวกเขาจะลาออกจากการร่วมรัฐบาลแต่ว่าทางด้านยาอีลาปีดผู้นำฝ่ายค้านของอิสราเอลนั้นได้ออกมาแสดงตัวว่าจะสนับสนุนเนทันยาฮูให้ยอมรับข้อเสนอดังกล่าวนะฮะขณะที่ผู้นำของอิสราเอลค่ะเบนจามิน เนทันยาฮูนะคะบอกเลยว่าเขายืนยันแบบนี้ว่าเงื่อนไขของฝ่ายอิสราเอลในการยุติสงครามนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจะต้องดำรงไว้ซึ่ง3เงื่อนไขนะคะที่เขาเคยได้มีการประกาศก็คือทำลายขีดความสามารถทางทหารแล้วก็การบริหารของกลุ่มฮามาส2คือปลดปล่อยตัวประกันทุกคน3ต้องเป็นการรับประกันด้วยว่าฉนวนกาซานั้นจะไม่เป็นภัยต่ออิสราเอลอีกต่อไปแล้วก็มีการยืนยันด้วยว่าถ้าเกิดบรรลุเงื่อนไขเหล่านี้จึงจะมีการตกลงการหยุดยิงถาวรแล้วก็ย้ำด้วยว่าจะไม่มีการลงนามข้อตกลงใดๆก่อนที่3เงื่อนไขที่เขาได้มีการประกาศนั้นจะบรรลุหลังจากนั้นมาค่ะสมาชิกฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสนะคะซึ่งประจำการในกาตาร์อย่างบาเซมนาอิมเนี่ยก็ออกแถลงการเช่นกันแล้วก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มฮามาสยินดีสำหรับแผนการทั้ง3ขั้นของโจไบเดนแต่ถ้าเกิดว่าผู้นำของอิสราเอลยังคงจะสานต่อเรื่องของการปฏิบัติการโจมตีไม่ว่าจะเป็นฉนวนกาซาหรือว่าราฟาทางด้านของสมาชิกของกลุ่มฮามาสมองว่าอิสราเอลนั้นจะไม่พบอะไรเลยนอกจากความพร้อมของชาวปาเลสไตน์ในการต่อต้านการยึดครองค่ะในขณะที่ทางด้านอิสราเอลนั้นเนี่ยครับก็ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวโดยโยฮาฟกันเลนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลออกแถลงการว่าในขณะนี้กำลังดำเนินการปฏิบัติการทางทหารที่สำคัญทางหน่วยงานด้านกลาโหมนั้นก็กำลังประเมินทางเลือกในการเข้าปกครองแทนกลุ่มฮามาสไปพร้อมๆกันโดยจะมีการแยกพื้นที่ต่างๆในฉนวนกาซาถอนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มฮามาสออกจากพื้นที่และแนะนำกองกำลังอื่นๆที่จะช่วยรัฐบาลทางเลือกสามารถจัดตั้งขึ้นมาได้ซึ่งก็จะเป็นทางเลือกที่เรียกว่าเป็นการคุกคามกลุ่มฮามาสนะครับในขณะที่โยฮาฟกันเลนระบุต่อว่าการกระทำทั้ง2นี้อันได้แก่การปฏิบัติการทางทหารในด้านหนึ่งและความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในอีกด้านหนึ่งจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายสำคัญ2ประการของสงครามในครั้งนี้ก็คือการทำลายล้างระบอบการปกครองของกลุ่มฮามาสรวมถึงอำนาจทางทหารและการที่ตัวประกันได้กลับมาอีกครั้งซึ่งไม่ว่าในขั้นตอนหรือในกระบวนการใดก็ตามมุ่งเป้าไปที่การยุติสงครามอิสราเอลไม่ยอมรับการปกครองของฮามาสในฉนวนกาซาต่อไปนะครับในขณะที่ทางด้านมีการรายงานข่าวนะครับว่าล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับมีทีมกู้ภัยและป้องกันพลเรือนของปาเลสไตน์เนี่ยสามารถเข้าไปเก็บกู้ศพได้มากกว่า120รายที่ค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียทางตอนเหนือของฉนวนกาซาหลังจากการถอนกำลังทหารของอิสราเอลออกจากพื้นที่ไปแล้ว2วันซึ่งในจำนวนนี้พบว่าเป็นเด็กอยู่ถึง20รายขณะที่ปฏิบัติการค้นหายังดำเนินต่อไปท่ามกลางซากปรักหักพังของอาคารต่างๆที่ถูกทำลายและก็ถูกทิ้งระเบิดอย่างไม่หยุดยั้งของอิสราเอลโดยมีรายงานผู้สูญหายอยู่อีกหลาย10คนในขณะที่รัฐบาลอิสราเอลประกาศถอนตัวออกจากค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียทางตอนเหนือของฉนวนกาซาภายหลังการโจมตีต่อเนื่อง20วันซึ่งมีการโจมตีทางอากาศไปถึงประมาณ200ครั้งโดยตามรายงานของทางการปาเลสไตน์การรุกดังกล่าวได้ทำลายพื้นที่จาบาเลียอันเป็นค่ายผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซาไปถึง 20% และเป็นที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์มากกว่า 100,000 คนครับ คุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะหลังจากที่กองกำลังอิสราเอลนั้นโจมตีไปที่ค่ายผู้ลี้ภัยของชาวปาเลสไตน์ทางการของมัลดีฟนะคะมีการเรียกร้องให้หยุดยิงแล้วก็ยุติความรุนแรงทันทีโดยประกาศล่าสุดนะคะจากผู้นำของมัลดีฟดรโมฮัมเหม็ดมูอิสซูปฏิบดีของมัลดีฟเนี่ยมีการประกาศเรื่องของการบังคับใช้
มาตรการหรือว่ามาตรฐานห้ามผู้ถือพาสปอร์ตอิสราเอลเข้ามัลดีฟและก็นอกจากนี้จะมีการแก้กฎหมายของมัลดีฟนะคะเพื่อให้มีการสอดรับกับมาตรการที่จะเกิดขึ้นมีการจัดตั้งคณะอนุกรรมาธิการของครม.ขึ้นมาเพื่อดูแลและก็การบังคับใช้มาตรการนี้นอกจากนี้ค่ะปฏิบดีดร.โมฮัมเหม็ด มูอิสซูมีการประกาศแต่งตั้งทูตพิเศษเพื่อประเมินความต้องการของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซามีการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวปาเลสไตน์ร่วมกับสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้แล้วก็มีการประกาศชัดเจนนะคะเพราะตัวเขาเองนั้นจะต้องมีการหาเสียงเลือกตั้งทั่วประเทศภายใต้สโลแกนที่ชื่อว่าชาวมัลดีฟเป็นหนึ่งเดียวกับปาเลสไตน์หลังจากที่มีแถลงการจากมัลดีฟค่ะด้านกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลออกคำแนะนำใหม่ถึงพลเรือนชาวอิสราเอลทันทีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกร้องให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่มัลดีฟหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่มัลดีฟอยู่แล้วเนี่ยก็ให้แนะนำว่าให้เดินทางออกมาเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องยากในการที่ทางการอิสราเอลจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือค่ะครับคุณผู้ชมครับไปดูการเมืองในสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับได้โดนข้อหาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับถึง34ข้อหาด้วยกันและทำให้ตัวเขาเองนั้นเนี่ยต้องเผชิญกับเรื่องของการไปต่อสู้คดีและก็มีโอกาสที่จะติดคุกติดตารางเนี่ยนะครับซึ่งข้อหาปลอมแปลงข้อมูลทางการเงินเพื่อปกปิดค่าใช้จ่ายในการปิดปากดารานะฮะซึ่งเป็นดาราสาวสำหรับหนังผู้ใหญ่เนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงการเลือกตั้งเมื่อปี 2016 เรื่องนี้เองเนี่ยครับหลายฝ่ายนั้นก็ถามทางด้านนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าเป็นอย่างไรหลังจากนี้เนี่ยตัวเขาจะสู้อย่างไรต่อโดนัลด์ทรัมป์นั้นบอกแบบนี้นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยในการที่จะเดินหน้าเนี่ยทำตามข้อกฎหมายเขาก็ยังเดินหน้าต่อแต่สิ่งที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าตัวผมเองนั้นไม่เป็นไรแต่ผมไม่แน่ใจว่าประชาชนจะยอมรับได้หรือไม่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากที่ประชาชนจะยอมรับคุณก็รู้ในบางจุดมันก็มีจุดแตกหักนะคือโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจจะเป็นการส่งคำเตือนเนี่ยครับไปยังสถานการณ์บ้านเมืองนะครับว่าถ้าตัวเขานั้นต้องติดคุกติดตารางและไม่สามารถที่จะลงชิงตำแหน่งผู้นำของสหรัฐได้นั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งถึงขั้นแตกหักจากบรรดาผู้ที่สนับสนุนตัวเขาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับส่วนการเมืองนะคะที่แอฟริกาใต้นะคะที่มีการเลือกตั้งไปเนี่ยผลปรากฏว่าหลังจากที่นับคะแนน 99.85% จากการเลือกตั้งทั่วไปทำให้พรรคANC ของผู้นำแอฟริกาใต้อย่างปฏิบดีซาริล รามาโฟซาได้รับคะแนนเสียงเพียงแค่ 40% เท่านั้นเรียกว่าลดลงไปเนี่ยนับตั้งแต่ปี 62 เนี่ยลดไปจากเดิมคือเมื่อก่อนเนี่ยมี 57.5% ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเรื่องของประวัติศาสตร์ของแอฟริกาใต้เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรค ANC ครองเสียงข้างมากมาโดยตลอดทำให้ต้องมีการเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาลผสมนะคะแล้วก็ต้องดูว่าแนวโน้มพรรคการเมืองอื่นๆที่จะมาเข้าร่วมนั้นจะเป็นอย่างไรเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าต้องมีการพึ่งพาพรรคอื่นๆกลุ่มอื่นๆในการผ่านงบประมาณแล้วก็กฎหมายต่างๆด้วยแต่กลายเป็นว่ามันยังคงมีประเด็นข้อคอรหาที่พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยมีการตั้งข้อสงสัยทั้งเรื่องของผลการเลือกตั้งแล้วก็มองว่ามันเกิดความคลาดเคลื่อนในการนับคะแนนเสียงทำให้ประธานคณะกรรมาธิการเลือกตั้งอิสระอย่างโมโซโทโมเอฟยาคนนี้เนี่ยออกมาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีการพิจารณาข้อมูลใหม่แล้วก็มีการนับคะแนนใหม่แล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะมีการดำเนินการโดยปราศจากเรื่องของความกลัวหรือว่าอคติต่างๆค่ะปิดท้ายข่าวต่างประเทศวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวว่าสุราบีคาตุนซึ่งเป็นแอร์โฮสเตสสาวของสายการบินแอร์อินเดียเอ็กเพรสนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับถูกจับกุมดำเนินคดีนะฮะเนื่องจากว่าเธอนั้นเนี่ยลักลอบขนทองคำนะฮะวิธีการของเธอนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเธอเนี่ยนะใช้ทองคำยัดเข้าไปในช่องทวารหนักนะครับแต่ไม่สามารถหลุดลอดสายตาไปได้นะฮะเธอเนี่ยเขาบอกว่าเธอเองนั้นเนี่ยไปเรียนรู้วิธีการในการที่จะเอาทองคำเนี่ยซุกเข้าไปในช่องทวารหนักเนี่ยครั้งละนับกิโลกรัมนะฮะแล้วเธอทำมาหลายครั้งแล้วด้วยเธอได้รับค่าจ้างนะฮะจากกระบวนการในการขนทองคำเถื่อนเนี่ยนะและปรากฏว่าเธอก็ซ่อนแบบนี้ขึ้นเครื่องไปเพื่อเป็นการหารายได้พิเศษหลังจากที่เธอจับกลุ่มนั้นเนี่ยล่าสุดก็บอกว่าเธอเนี่ยตัดสินใจในการที่จะเปิดเผยรายชื่อผู้ร่วมขบวนการในครั้งนี้ทั้งหมดแล้วเธอตอนนี้ก็ถูกจำคุกนะครับเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะฮะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ